ลึกเข้าไปในป่าดิบชื้นแห่งภูมิภาคเปเตนทางตอนเหนือของประเทศกัวเตมาลาที่นี่มีซากปรักหักพังของนครโบราณที่ถูกทอดทิ้งมานานนับพันปีหลับไหลอยู่ภายใต้ป่าไม้หนาทึบนครแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจอันยิ่งใหญ่ก่อนจะถูกรุกรานโดยการเวลาและการขุดค้นของกลุ่มผู้ลักลอบค้าโบราณวัตถุที่ได้เจาะอุโมงค์ทิ้งเอาไว้แต่สุดท้ายช่องทางที่ถูกเจาะนี้ได้กลายเป็นประตูที่พานักโบราณคดีย้อนกลับไปพบกับความลับที่ถูกซ่อนเร้นมันคือห้องขนาดเล็กใต้กองดินที่ผนังนั้นมีภาพวาดและตัวอักษรขนาดเล็กที่เลือนหายไปตามกาลเวลาสิ่งที่ถูกบันทึกไว้บนผนังกำลังจะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์เมื่อปรากฏร่องรอยของนวัตกรรมในยุคโบราณสมการดาราศาสตร์ที่ซับซ้อนและร่องรอยของนักวิทยาศาสตร์คนแรกแห่งทวีปอเมริกาในห้องลับแห่งนี้ครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับประวัติศาสตร์ของแหล่งโบราณคดีสูตุนเริ่มต้นขึ้นในหน้าบันทึกสมัยใหม่เมื่อปี 1915 เมื่อคนกรีดยางไม้ธรรมชาติหรือที่เรียกว่าชิเคโรนามว่าออเรลิโออากัวโยบังเอิญเดินสะดุดเข้ากับซากสถาปัตยกรรมหินขนาดมหึมากลางป่าลึกการค้นพบครั้งนั้นดึงดูดความสนใจของซิวานัสมอลลี่นักโบราณคดีจากสถาบันเคเนกีซึ่งต่อมาก็ได้ตั้งชื่อเมืองแห่งนี้ว่าสูตุนหรือศิลาปลายสุดตามหลักฐานศิลาจารึกที่มีการระบุวันที่ในระบบปฏิทินรอบยาวที่ใหม่ที่สุดในภูมิภาคโดยจารึกที่มีวันที่ล่าสุดเท่าที่ทราบจากสูตุนระบุปีค.ศ. 889ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในช่วงปลายยุคคลาสสิกของอารยธรรมมายาชะตากรรมของสูตุนต้องเผชิญกับยุคมืดในช่วงทศวรรษที่ 1970 เมื่อความต้องการวัตถุโบราณในตลาดมืดพุ่งสูงขึ้นกลุ่มผู้ลักลอบขุดสมบัติได้บุกรุกพื้นที่และเจาะทำลายอุโมงค์มากกว่า 50 แห่งศิลาจารึกหลายชิ้นถูกทำลายและสูญหายไปจนกระทั่งในปี 2010 ความหวังได้ถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้งเมื่อนักศึกษาฝึกงานภาคสนามแม็กซ์เวลล์แชมเบอร์เลนมุดเข้าไปในอุโมงค์เก่าของโจรขุดสุสานบริเวณกลุ่มอาคารที่พักอาศัยลอสซาบิออสและที่นั่นเขาพบกับร่องรอยสีแดงและรอยขูดขีดจางๆบนผนังอาคารแห่งนี้ถูกขึ้นทะเบียนในชื่อโครงสร้าง 10K2 และเมื่อนักโบราณคดีทำการขุดค้นและทำความสะอาดผนังอย่างระมัดระวังพวกเขาก็พบภาพจิตรกรรมฝาผนังที่หลงเหลืออยู่ที่ถูกถมดินปิดทับไว้สิ่งที่ทำให้โครงสร้าง 10K2 ทรงคุณค่าแบบที่ไม่มีการค้นพบใดก่อนหน้านี้ทำได้คือสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ตามมุมว่างของภาพวาดนั่นคือไมโครเท็กซ์หรือจารึกอักขระขนาดเล็กจิ๋วจำนวนกว่า 52 ข้อความนักโบราณคดีคาดว่าผนังห้องแห่งนี้น่าจะเหมือนกระดานดำหรือสมุดทดเลขของนักวิชาการโบราณที่เต็มไปด้วยรอยขูดขีดแก้ไขและตารางตัวเลขมากมายหลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตครับว่าภาพวาดและอักขระเหล่านี้สามารถรอดจากความชื้นกรดในดินและการกัดกินของรากไม้ในป่าดิบชื้นนานกว่าพันปีได้อย่างไรจนนำไปเทียบกับความอัจฉริยะด้านวัสดุศาสตร์ของชาวมายานั่นคือการคิดค้นเม็ดสีที่เรียกว่ามายาบลูซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนาโนเทคโนโลยีในโลกโบราณที่มีความซับซ้อนเหนือกว่าการบดหินหรือฝนใบไม้ทั่วไปนักเคมีพบว่าชาวมายาได้นำพืชครามมาต้มผสมกับดินเหนียวขาวชนิดพิเศษที่เรียกว่าพาลิกอสไคต์หรือที่ชาวมายาเรียกว่าซักลูอุมซึ่งแปลว่าดินขาวจากนั้นพวกเขานำส่วนผสมนี้ไปอบด้วยความร้อนคงที่ระหว่าง100 ถึง 150 องศาเซลเซียสความร้อนจะกระตุ้นให้โมเลกุลของสีย้อมอินทรีย์แทรกตัวเข้าไปจับกับโครงสร้างระดับนาโนของดินเหนียวทำให้สีฟ้ามายานี้ทนทานต่อกรดด่างสารละลายและการเวลาโดยการศึกษาทางเคมีในวารสาร Science ระบุว่าโครงสร้างผลึกของพาลิกอสไกต์มีลักษณะเป็นช่องว่างหรือท่อขนาดนาโนเมตรซึ่งโมเลกุลของอินดิโกสามารถเข้าไปล็อกติดอยู่ภายในได้อย่างถาวร
ทำให้ไม่สามารถถูกทำละลายด้วยตัวทำละลายทางเคมีทั่วไปได้สีนี้ถูกนำไปใช้ในงานศิลปะและจิตรกรรมฝาผนังของโบสถ์คริสต์และคอนแวนต์หลายแห่งในเม็กซิโกและทวีปอเมริกากลางแสดงให้เห็นว่าวิทยาการของชนพื้นเมืองมีความแข็งแกร่งจนผู้ยึดครองยังต้องยอมรับและนำไปใช้นอกจากนี้ภายใต้พื้นห้องของโครงสร้าง 10K2 นักโบราณคดียังพบเครื่องมือตีเปลือกไม้ซึ่งทำจากหินและหินขัดปูนหลักฐานเหล่านี้เมื่อผนวกรวมกับบริบทของสีมายาบลูสนับสนุนการตีความว่าสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตหนังสือหรือคัมภีร์ของชาวมายาแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ามันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ภาพและอักขระทั้งหมดในห้องนี้ยังคงอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังสมการดาราศาสตร์และเม็ดสีอันสลับซับซ้อนเหล่านี้ได้รับการเปิดเผยผ่านภาพวาดบนผนังด้านทิศเหนือภาพดังกล่าวแสดงภาพของกษัตริย์ยัสเวเนลชานคินิสแวดล้อมด้วยกลุ่มข้าราชบริพารที่สวมชุดสีขาวเรียบง่ายมีหมวกทรงสูงและถือเครื่องมือนักปราชญ์จารึกข้างภาพได้ระบุฐานะของบุคคลเหล่านี้ด้วยคำว่าทัชซึ่งแปลว่าออฟซิเดียนการศึกษากลุ่มชนชั้นทัชถือเป็นการลบภาพจำเดิมที่ว่าชาวมายามีแต่นักบวชที่มุ่งเน้นแต่พิธีกรรมสังเวยภาคีทัชคือกลุ่มชนชั้นนำทางสติปัญญาที่มีการจัดลำดับชั้นอย่างชัดเจนโดยโครงสร้างระดับชั้นของภาคีทัชประกอบไปด้วยซากุนทัชหรือทัชอาวุโสทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์และอาจารย์ผู้สอนอิสซินทัชสมาชิกที่อ่อนวัยหรือมีลำดับที่ต่ำกว่าให้คำปรึกษาและการฝึกสอนและบาซัมผู้ดูแลหน้าบัลลังก์พวกเขาเปรียบเสมือนนักวิจัยแห่งราชสำนักผู้ครอบครององค์ความรู้ด้านคณิตศาสตร์วัสดุศาสตร์และดาราศาสตร์อาคาร 10K2 จึงทำหน้าที่เป็นสถาบันวิจัยหรือวิทยาลัยกลางป่าดิบชื้นที่ซึ่งอาจารย์และศิษย์ใช้สืบทอดและแลกเปลี่ยนความรู้ทำให้เห็นว่าสังคมยุคโบราณมีระบบการศึกษาและมีพื้นที่และลำดับชั้นสำหรับการทำงานและถ่ายทอดความรู้เฉพาะทางบนผนังทิศตะวันออกของห้องนี้มีความลับทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญที่สุดซ่อนอยู่นั่นคือไมโครเท็กซ์หมายเลข19ซึ่งเขียนด้วยอักขระรูปตัว L กลับหัวสูงเพียง 19.2 เซนติเมตรเมื่อใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพมัลติสเปกตรัมกู้คืนภาพที่เลือนหายนักวิจัยก็พบว่านี่คือสมการดาราศาสตร์ที่มีความซับซ้อนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ตารางคำนวณนี้พุ่งเป้าไปที่ผลรวมระยะเวลา 2,920 วันซึ่งเป็นตัวเลขที่เชื่อมโยงจุดบรรจบของดวงดาวและดวงอาทิตย์เข้าด้วยกันคาบเวลา 2,920 วันนี้เท่ากับรอบวัฏจักรของดวงอาทิตย์หรือฮาล์ฟจำนวน 8 ปีซึ่งคิดเป็น8คูณ365 วันและพอดีกับรอบวงโคจรของดาวศุกร์จำนวน5รอบหรือ5คูณ584 วันสิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีต้องทึ่งคือการที่ผู้เขียนตารางนี้ไม่ได้บันทึกตัวเลขตรงๆทว่ากลับแบ่งย่อยระยะเวลา 2,920 วันออกเป็นช่วงเวลาย่อย4ช่วงที่ผูกพันกับรอบเวลาอื่นๆของจักรวาลมายาช่วงเวลาย่อยทั้ง4นั้นประกอบไปด้วยอูอินอลหรือรอบเวลา20วันคิดเป็น1คูณ20โซคินคือปฏิทินศักดิ์สิทธิ์260วันคิดเป็น1คูณ260รอบดาวอังคารคือระยะเวลา 1,560 วันซึ่งเทียบเท่ากับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของดาวอังคาร2รอบคิดเป็น2คูณ780และตุลคือระยะเวลา 1,080 วันซึ่งเท่ากับ3ปีสากลของมายาคิดเป็น3คูณ360เมื่อนำผลรวมคือ20 260 1,560 และ 1,080 มาบวกกันก็จะได้ 2,920 วันพอดียิ่งไปกว่านั้นหากดึงตัวเลขสัมประสิทธิ์ตัวคูณของวงโคจรต่างๆออกมาเรียงกันคือ1อูอินอล1โซคิน2รอบดาวอังคาร3ตุลและเป้าหมายคือ5รอบดาวศุกร์ก็จะได้ตัวเลข1 1 2 3 และ 5ตัวเลขเหล่านี้พ้องกับลำดับฟิโบนัชชีซึ่งเป็นกฎทางคณิตศาสตร์ขั้นสูงของโลกตะวันตกอย่างน่าอัศจรรย์แม้จะไม่อาจฟันธงได้ว่านี่คือการตั้งใจค้นพบกฎธรรมชาติหรือเป็นเพียงทักษะการแบ่งเศษส่วนอันวิจิตรบรรจงแต่ว่ามันคือข้อพิสูจน์ถึงอัจฉริยภาพของมนุษย์ที่สามารถถอดรหัสความเคลื่อนไหวของจักรวาลได้โดยปราศจากกล้องโทรทัศน์หรือคอมพิวเตอร์ขณะที่งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science ในปี 2012 โดยศาสตราจารย์วิลเลียม ซัตเทิร์นและทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยบอสตันได้ยืนยันมาก่อนหน้านี้แล้วครับว่าตารางคำนวณบนผนังห้อง 10K2 นี้
ถือเป็นตารางดาราศาสตร์ของชาวมายาที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในโลกโดยเก่าแก่กว่าคัมภีร์เดสเดนถึงหลายร้อยปีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจารึกนี้อยู่ตรงส่วนท้ายของสมการที่บล็อกอักขระ C8 และ C9 นักวิจัยได้อ่านพบอักษรภาพเซเฮนาหรือเซเฮนมีความหมายว่าดังที่ได้กล่าวไว้โดยและสิ่งที่ตามมาหลังจากคำนี้ก็คือชื่อเฉพาะซักทันวัสซึ่งแปลอย่างงดงามในภาษามายาว่าสุนัขจิ้งจอกอกขาวประโยคสุดท้ายของตารางนี้จึงอ่านได้ความว่าดังนี้คือสิ่งที่ซักทันวัสได้กล่าวไว้การค้นพบนี้สร้างความสั่นสะเทือนให้แก่วงการประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เนื่องจากในอารยธรรมโบราณมักจะพบการจารึกชื่อกษัตริย์หรือเทพเจ้าแต่แทบไม่เคยปรากฏชื่อของนักวิทยาศาสตร์การที่ซักทันวัสเลือกลงนามกำกับผลงานตารางคำนวณ 2,920 วันของเขาแสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิใจและสะท้อนการให้เครดิตผลงานทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์แก่บุคคลในยุคโบราณผลงานชิ้นนี้คืองานวิจัยชิ้นใหม่ที่คิดค้นตรรกะการจัดเรียงขึ้นเองโดยไม่ได้คัดลอกตำราที่สืบทอดกันมาการลงนามเพื่ออ้างสิทธิ์ในสติปัญญาของตนทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเขาเป็นนักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์ชาวมายายุคคลาสสิกคนแรกและคนเดียวเท่าที่ทราบในปัจจุบันที่มีผลงานได้รับการระบุชื่อโดยตรงการค้นพบห้องลับ 10K2 ที่เมืองซุนตุนคือกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกันในช่วงเวลาที่ซักทันวัสกำลังคำนวณสมการดาราศาสตร์นี้ในปีค.ศ. 781การดิ้นรนคิดค้นตารางเทียบปรากฏการณ์บนท้องฟ้าอาจจะเป็นวิถีทางที่นักปราชญ์เหล่านี้พยายามคาดการณ์อนาคตและหาทางรอดให้กับอาณาจักรของตนแม้เมืองซุนตุนจะล่มสลายลงและถูกธรรมชาติกลืนกินไปในศตวรรษต่อมาแต่ความพยายามของเขาไม่ได้สูญเปล่าความรู้ที่ถูกทดไว้บนผนังแห่งนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีเนื้อหาคู่ขนานกับประเพณีการคำนวณที่ปรากฏในคัมภีร์เดสเดนหลายร้อยปีต่อมาเรื่องราวของซักทันวัสสถาบันทัสและสีมายาบลูทั้งหมดนั้นสะท้อนสติปัญญาของมนุษย์ตั้งแต่โบราณที่มีความกระหายใคร่รู้ช่างสังเกตและใช้สติปัญญาขั้นสูงในการต่อรองกับความเป็นไปของจักรวาลควบคู่ไปกับความเชื่อทางศาสนาในยุคนั้นผนังห้องเล็กๆที่หลบซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบของกัวเตมาลาจึงเป็นหอจดหมายเหตุแห่งความเพียรพยายามของมนุษย์ที่สะท้อนว่าความอัจฉริยะและความปรารถนาที่จะทำความเข้าใจโลกเป็นสมบัติติดตัวที่ฝังรากลึกอยู่ในสัญชาตญาณของมนุษย์มาโดยตลอดนั่นเองครับ